ในโลกของเราที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารล้ำๆเนี่ยนะครับมันมีเทคโนโลยีหนึ่งที่อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่กลับมีความสำคัญมากๆเลยในยามวิกฤตครับนี่คือเรื่องราวของเครือข่ายวิทยุสื่อสารฉุกเฉินที่เปรียบเสมือนร่มที่มองไม่เห็นคอยปกป้องเราในวันที่การสื่อสารทุกอย่างล้มเหลวครับลองนึกภาพตามนะครับถึงสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นมาโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างพังหมดแล้วเราจะติดต่อขอความช่วยเหลือกันยังไงล่ะครับแน่นอนครับว่าอย่างแรกที่ไปเลยก็คือเครือข่ายมือถือไม่มีสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ตทุกอย่างตัดขาดแม้กระทั่งวิทยุสื่อสารทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันก็อาจจะใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีภูเขามาบดบังหรือว่าระยะทางมันไกลเกินไปและนี่แหละครับคือปัญหาที่แท้จริงมันคือช่องว่างทางการสื่อสารที่มองไม่เห็นซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆในสถานการณ์ฉุกเฉินครับเอาละครับเรามาเจาะลึกปัญหานี้กันหน่อยว่าไอ้เจ้าช่องว่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ในทางเทคนิคแล้วนะครับเขาเรียกมันว่า skip zone หรือว่าเขตอับสัญญาณครับมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเลยของการสื่อสารวิทยุระยะไกลที่ทำให้พื้นที่ซึ่งอยู่ไม่ใกล้จากเราเนี่ยกลายเป็นจุดบอดที่รับสัญญาณไม่ได้เลยเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในความเงียบไปเฉยๆเลยครับแล้วเราจะแก้ปัญหาเจ้าเขตอับสัญญาณนี้ได้ยังไงคำตอบก็อยู่ที่เทคนิคอันชาญฉลาดที่เรียกว่า NVIS นี่แหละครับ NVIS หรือการสื่อสารผ่านคลื่นฟ้าในมุมเกือบตั้งฉากคือการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยครับแทนที่เราจะพยายามส่งสัญญาณไปให้ไกลที่สุดเรากลับยิงสัญญาณขึ้นกับบนฟ้าเกือบจะตรงๆเลยเพื่อให้มันสะท้อนกลับลงมาครอบคลุมพื้นที่โดยรอบเหมือนเรากำลังกางร่มคันใหญ่ๆเลยครับทีนี้ก็จะไม่มีจุดบอดหรือสกิปโซนอีกต่อไปลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับจะเห็นภาพชัดเจนมากวิทยุทั่วไปหรือที่เรียกว่า DX เนี่ยเขาจะเน้นส่งไปให้ไกลที่สุดในแนวราบใช่ไหมครับแต่ NVIS ทำตรงกันข้ามเลยคือยิงขึ้นฟ้าเพื่อให้มันตกลงมาครอบคลุมพื้นที่โดยรอบให้ทั่วถึงที่สุดเรียกได้ว่าเปลี่ยนเป้าหมายจากระยะทางไปเป็นการครอบคลุมพื้นที่แทนครับเอาละครับทีนี้เรามาดูกันว่าวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของ NVIS เนี่ยมันน่าทึ่งขนาดไหนกุญแจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับก็คือชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า Ionosphere มันทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกเงาบานยักษ์สำหรับคลื่นวิทยุเลยครับและเจ้ากระจกบานนี้นี่แหละครับที่ทำให้เทคนิค NVIS เป็นไปได้กระบวนการของมันก็เรียบง่ายมากๆครับคือ 1. ยิงสัญญาณขึ้นไป 2. ให้มันไปสะท้อนกับชั้นบรรยากาศและ 3. มันก็จะตกลงมาครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการเหมือนเราส่องไฟฉายขึ้นไปบนเพดานเพื่อให้แสงมันสว่างไปทั่วทั้งห้องนั่นแหละครับแต่ว่ากระจกบนฟ้าบานนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมตลอดเวลานะครับในตอนกลางวันเนี่ยชั้นบรรยากาศจะหนาแน่นกว่าเราเลยต้องใช้ความถี่สูงขึ้นส่วนตอนกลางคืนที่ชั้นบรรยากาศบางลงก็ต้องปรับไปใช้ความถี่ที่ต่ำลงมานี่คือทักษะสำคัญเลยนะครับของผู้ปฏิบัติงานที่จะต้องรู้ว่าเวลาไหนควรจะใช้ความถี่เท่าไหร่และนี่คืออีกแนวคิดที่น่าสนใจมากครับปกติเราจะคิดว่าสายอากาศต้องตั้งไว้สูงๆใช่ไหมครับถึงจะส่งได้ดีแต่สำหรับ NVIS แล้วตรงกันข้ามเลยครับการติดตั้งสายอากาศให้ต่ำใกล้พื้นดินเนี่ยจะช่วยผลักพลังงานส่วนใหญ่ขึ้นไปบนฟ้าได้ดีที่สุดจนมีคนเรียกเล่นๆเลยนะครับว่ามันเป็นเครื่องอุ่นเมฆเลยทีเดียวแล้วเทคโนโลยีนี้มันมาเกี่ยวข้องกับประเทศไทยได้ยังไงต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนถูกสร้างมาเพื่อประเทศเราเลยนะครับด้วยสภาพภูมิประเทศบ้านเรานะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือกับภาคตะวันตกที่มีภูเขาสูงเยอะมาก NVIS จึงเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบเลยในการสื่อสารข้ามอุปสรรคพวกนี้ที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ต้องพึ่งพาเสาสัญญาณหรือไฟฟ้าเลยแม้แต่น้อยทำให้พร้อมใช้งานได้ทันทีในพื้นที่ภัยพิบัติครับและนี่คือข่าวดีมากๆครับคือกสทช.ของไทยเราเนี่ยได้อนุญาตให้นักวิทยุสมัครเล่นขั้นกลางและขั้นสูงสามารถใช้ย่านความถี่ที่จำเป็นสำหรับ NVIS ได้อย่างถูกกฎหมายแล้วทั้งย่าน40 เมตรสำหรับกลางวันและ80 เมตรสำหรับกลางคืนซึ่งหมายความว่าเรามีทั้งเครื่องมือและทรัพยากรที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วในมือครับและมันไม่ใช่แค่การใช้งานส่วนบุคคลนะครับประเทศไทยเรามีเครือข่ายที่ชื่อว่า HSREC หรือโครงข่ายการสื่อสารฉุกเฉินของนักวิทยุสมัครเล่นที่จะตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการเลยเพื่อทำหน้าที่ประสานงานและนำเทคโนโลยีอย่าง NVIS นี่แหละครับมาใช้ในการตอบสนองต่อเหตุภัยพิบัติโดยเฉพาะดังนั้นนะครับ NVIS จึงไม่ใช่แค่เทคโนโลยีทางเลือกแต่มันคือส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การสื่อสารสำรองขั้นสูงสุดเลยทีเดียวในการวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าแผน PACE ครับระบบหลักหรือ primary ก็คือโทรศัพท์มือถือ
แต่ถ้ามันล่มเมื่อไหร่ ระบบสำรองหรือ alternate ก็คือ NVIS เนี่ยแหละครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่ได้ทันที ก่อนที่เราจะต้องไปพึ่งพาระบบที่แพงกว่าอย่างโทรศัพท์ผ่านดาวเทียม ดูตารางนี้แล้วจะเห็นเลยว่าจุดแข็งของ NVS นั้นชัดเจนมากครับ มันเป็นระบบเดียวเลยนะ ที่ไม่ต้องการโครงสร้างพื้นฐานใดๆทั้งสิ้นทำงานที่ดีเยี่ยมในพื้นที่ภูเขา และแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้งานเลย นี่แหละครับคือความเรียบง่ายที่ทรงพลังอย่างแท้จริง สรุปง่ายๆเลยนะครับ จุดสำคัญที่ต้องจำก็คือ NVIS เป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างทางการสื่อสารโดยเฉพาะ มันเป็นอิสระต้นทุนต่ำและที่สำคัญคือเป็นส่วนหนึ่งของแผนรับมือภัยพิบัติของชาติเราอย่างเป็นทางการครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับก็คือในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากมายบางทีคำตอบสำหรับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะมาจากเทคโนโลยีที่เรียบง่ายที่สุดทนทานที่สุดและเชื่อถือได้มากที่สุดก็เป็นได้ครับ